ผมขอสวัสดีแขกทุกท่านนะครับที่แวะมางานจริงๆก็เป็นงานที่สำคัญสำหรับผมด้วยนะครับในฐานะที่เรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏินะครับของศิลปินที่เราเรียกกันว่าครูวิทยานะครับก็วันนี้ก็ทำให้ผมได้เห็นงานของอาจารย์ที่แสดงสักทีนะครับมีการพูดคุยกันบ่อยในสมัยที่ยังคุยกับอาจารย์เยอะๆนะครับก็คือบอกว่างานอาจารย์น่าจะแสดงได้แล้วแต่ว่าสิ่งที่ได้รับคำตอบกลับมาของจากอาจารย์วิทยาครูวิทยาผมก็จะเหมือนเดิมคือว่าผมยังไม่แน่ใจว่ามันดีพอมันติดผมชื่อติดนะครับเป็นติดนะครับนิติศิลป์กำลังเรื่องศึกษาแต่ผมคิดว่าก็จะเชียร์อาจารย์ว่าเฮ้ยอาจารย์มันดีพอแล้วแหละนะครับ แต่ด้วยความเป็นคนที่ถ่อมตนนะครับแล้วก็อาจารย์ก็จะใส่ใจกับมาตรฐานและลึกกว่ามาตรฐานอาจารย์จะใส่ใจกับกระบวนการเป็นพิเศษนะครับก็จากที่อาจารย์ได้ทำให้ลูกศิษย์หลายๆคนนะครับก็ตื่นขึ้นมานะครับจากความไม่รู้จากการได้สำรวจความคิดตัวเองกระบวนคิดในการทำงานศิลปะในการศึกษาก็คราวนี้เราทวีตออกมาให้พวกเรามาสำรวจงานของครูของผมกันบ้างนะครับในฐานะศิลปินคราวนี้ในรายละเอียดลึกๆนะครับว่าอะไรเป็นมาเป็นไปยังไงก็ต้องขอให้พี่ลี่ครับสาลีนีมาแชร์ตรงนี้หน่อยขอเสียงตบมือให้พี่ลี่หน่อยครับขอบคุณน็อตค่ะจากสตูดิโอ02ค่ะเป็นคนจัดดีไซน์นิทรรศการนี้ทั้งหมดค่ะแล้วน็อตก็เป็นเพื่อนของครอบครัวค่ะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ด้วยแล้วก็มีแป้งจากสตูดิโอไดอะล็อกแล้วก็ทีมงานตัวเล็กตัวน้อยเป็นคนทำเรื่องสินธิบัตรทั้งสินธิบัตรเล่มและก็สินธิบัตรที่เป็นโปสเตอร์อันเล็กนะคะแล้วก็จะมีIJ สยามกับไซเบอร์บริงจะเป็นคนพิมพ์งานให้เรานะคะแล้วก็จะมีขอบคุณก็การิโลซิสด้วยที่ให้พื้นที่เราในการจัดแสดงแล้วก็ต้องขอบคุณคิวเรเตอร์ที่บอกว่าจะกวนเยอะหน่อยนะคะช่วงที่ให้เลือกงานอะไรเงี้ยอาจจะมีการปฏิสัมพันธ์กันเยอะหน่อยในหลายอย่างแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ใช้เวลาในการที่แบบเลือกงานของอาจารย์มาของพี่วิทยามาแล้วก็เราก็ได้มาแสดงให้เห็นกันอย่างนี้ค่ะทีนี้นิทรรศการนี้ก็ขอบคุณคุณบีอีกคนหนึ่งค่ะคุณบีไอดาบุญวงศ์คือคำว่าวิทยาก็คือมาจากคุณบีซึ่งเป็นวก.สำนักพิมพ์อ่านก็คือนั้นก็เป็นการสรุปแนวคิดแนวทางของการที่เราจัดนิทรรศการครั้งนี้คือเราไม่ได้จัดว่าเราไม่ได้เซเลบรตว่าศิลปินใหญ่อะไรนี้นะคะคือเราอยากเห็นบรรยากาศนี้บรรยากาศที่ทุกคนมาเป็น personal บ้างมันมีความสัมผัสกับวิทยาในมุมต่างๆได้มาเจอกันนะคะแล้วก็วันนี้ก็เลยแบบอยากจะให้ทุกคนได้ฟังอาร์ติสต์ที่มาในวันนี้ด้วยหลายๆคนว่าวิธีของแต่ละคนในการที่ approach งานศิลปะใน discipline ต่างๆมันเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยแล้วก็หวังว่านิทรรศการครั้งนี้แล้วก็รวมทั้งการฟัง artist talk นี้อะไรเงี้ยค่ะจะเป็นแรงบันดาลใจพูดกับหลอนจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนหรืออย่างน้อยก็เป็น drive หรืออย่างน้อยก็เป็นความอิจฉาริษยาอะไรก็ได้นะของทุกคนที่จะทำให้ตัวเองแบบฉันก็ approach งานศิลปะแบบนี้นะคะประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่วสันต์ศรีพิเขตครับดีมากครับก็งานนี้เป็นเรื่องของชื่อวิธีวิทยานะครับแต่ว่าโอเคแหละในบรรยากาศก็คือเป็นงานของครูวิทยานะครับแต่ว่าคิวเรเตอร์และแขกรับเชิญที่เชิญมาผมคิดว่า
มันจะเป็นประโยชน์มากถ้าแขกรับเชิญได้แชร์วิธีในมุมของแขกรับเชิญท่านนั้นกับมิติที่อย่างพี่วสันต์ได้ที่รู้จักกับอาจารย์วิทยาก็คือ ฟังจากพี่นี่ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนรุ่นช่างศิลป์ ครับ ก็อยากให้เล่าตอนช่วงช่างศิลป์นิดนึงว่าอาจารย์เป็นยังไงกับวิธีทำงานของพี่วสันต์ครับ คือผมเองก็รู้จักวิทยาเมื่อเรียนปีหนึ่งช่างศิลป์นะครับ วิทยาก็อยู่กลุ่มเดียวกับผมแว่นทัชชัยพิภพถนอม4-5 คนนี้ก็เป็นกลุ่มนักอ่านชอบอ่านหนังสือ วิทยาเองก็เป็นนักอ่านแล้วก็ชอบดูหนังตอนเป็นเด็กปีหนึ่งเราก็ทำหนังสือชื่อป .1 กนะครับหนังสือทำมือ วิทยาก็เขียนบทวิจารณ์หนังผมเองอ่านหนังสือก็วิจารณ์หนังสือ แล้วก็ไปพบวาดรูปประกอบแว่นก็บริการผลิตนะแล้วก็ช่วยกัน สิ่งเหล่านั้นประสบการณ์ตอนเด็กเราจะคุยกันทุกวันศุกร์เราจะคุยกันเรื่องชีวิตเรื่องสังคมนะก็เรื่องความรักความจริงซึ่งจะเป็นเด็กวัยรุ่นนะฮะแต่จริงเราก็เป็นกลุ่มที่สงสัยชีวิตนะเพราะว่าวิทยาก็เป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ แล้วตอนที่ทำงานศิลปะในตอนปี 1 ปี 2นั้นวิทยาเองก็จะมีการงานเขาทำองค์ประกอบศิลป์ก็คล้ายๆแบบนี้นะเขาจะเอาคล้ายๆเอาตะแกรงไหมมาแล้วก็เอาสีมามันจะปรับดูเรือนร่าง มันดูเหมือนกับจริงหรือไม่จริงนะงานเขาและการคิดซับซ้อนของเขาเอง และความเป็นเก็บตัวเงียบอีกต่างหากเป็นบุคลิกภาพนั้นผมว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสะท้อนมางานที่เราเห็นกันถึงวันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องวิทยาพอจบแล้วก็ไม่เจอกันอีกเลยนะครับเขาก็เป็นอาจารย์ผมก็ทำงานศิลปะต่อมาแล้วก็พอเขาเสียชีวิตก็ถึงรีบติดต่อมาคือได้รู้ว่าเขาทำงานไปมากนะซึ่งผมก็ได้เห็นว่านอกจากงานของหนังสือนะแล้วรูปประกอบนั้นงานที่เขาทำมาสร้างมาในทั้งหมดนี้ที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมคิดว่าเป็นงานที่บอกถึงบุคลิกภาพของเขาความเป็นเงี้ยเป็นข้าวกล้าเป็นลักษณะหนึ่งที่ผมมองในความมีชีวิตของเขาเป็นแบบนั้นนะครับงานเขาก็สะท้อนความโป่งบางจริงไม่จริงหลอนนิดหน่อยนะครับที่ผมดูจากงานนี้ครับผมคิดว่างานศิลปะสำหรับผมคือผมจะบันทึกยุคสมัยของผมมองเห็นอะไรนะสมัยเป็นเด็กๆเราก็บันทึกคนข้างถนนคนขอทานอะไรไปกันนะครับเพราะเราคิดว่าหน้าที่ศิลปินก็คือได้ตอนออกมาผมเขียนหนังสือด้วยเขียนบทกวีเขียนอะไรนี้เขียนนิยายเขียนอะไรก็เพื่อจะว่าผมมองโลกแบบไหนแล้วผมฝันอะไรผมต้องการให้โลกเป็นแบบไหนนะครับนี่ก็เขียนกราฟิกตอนนั้นเขียน iPad นะเขียนก็เกี่ยวกับวันเกี่ยวกับกาซาเลยนี่ก็ไปร้านซัปเปอร์แดกลูกระเบิดนี่ก็ปูคออี้ผมเองก็ตั้งกลุ่มศิลปินไปลงพื้นที่เพื่อต่อต้านเกิดต่อต้านอะไรไปนะครับผมทำงานศิลปะลงในพื้นที่ก็เพื่อเรียนรู้ชาวบ้านเรียนรู้แล้วก็เอาถ่ายทอดปัญหาออกมาให้คนในเมืองเองตอนเด็กๆที่เราคุยตั้งกลุ่มนะหนังสือก็คือหลัง 14 ตุลานะครับเราเข้าชั้นศิลป์ปี 18 แล้วก็ปี 19 เนี่ยเป็นผมว่าเรียนครั้งที่ 2ผมออกไปก่อนไปเอาไปเรียนนั่นไม่กี่เดือนก็ออกไปแล้วก็กลับมาเรียนใหม่ก็เลยมาทันกับวิทยาหนังสือแนวก้าวหน้าก็ออกมานะครับหนังสือศิลปะเพื่อชีวิตเพื่อประชาชนก็เผยแพร่มาแล้วก็ได้คุยได้อ่านกันนะครับถนอมชาพักีแล้วก็ผมเองก็ทำงานกิจกรรมในเมืองนะคนเข้าป่าไปแล้วผมก็ไปนักเคลื่อนไหวอยู่ในเมืองนั้นความคิดของผมก็อยู่กับหลัง 14 ตุลาก็เลยไประลึก 6 ตุลา 14 ตุลาผมก็จะไปที่อ่านกวีหรือว่าไปทำงานศิลปะว่าทำในที่หอใหญ่ตลอดทุกปีนะครับแล้วก็คือสิ่งที่ประสบการณ์เข้ามาและเพื่อนในชาติศิลป์เองก็มีคนมาจัดตั้งนะก็มีผมไปเข้าป่าปี 21 นะครับก่อนป่าแตก2 ปีผมเข้าไปที่ภาคใต้ก็ไปเจอกองทัพปลดแอกนะครับไปเจอแสงธรรมดาเจออะไรที่บนเขาเนี่ยนี่เลยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมก็งานศิลปะก็เลยคิดว่า
จะมีส่วนร่วมในการผลักดันสังคมได้อย่างไรผมเองก็ถือเป็นโจทย์ถือวิธีปฏิบัติของผมคือว่างานศิลปะก็คือการสะท้อนความเป็นจริงอะไรออกมานะครับก็แปลว่าการที่พี่วสันต์เจอผู้คนที่มีแนวคิดคล้ายๆกันก็ทำให้ลักษณะงานทำศิลปะที่มันเบนมาในทางนี้จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวให้พี่วสันต์ทิ้งท้ายเลยสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะต้องให้แขกท่านต่อไปนะครับผมก็เห็นคนทั้งเจนกลางเจนใหม่แล้วได้รู้ว่าศิลปินที่เป็นงานลักษณะวิพากษ์สังคมแล้วก็ผมรู้สึกว่างานที่มันมีความแรงในงานอยู่เนี้ยจนเป็นการบันทึกสิ่งที่เราทำได้ครับจะตั้งพรรคศิลปินนะเป็นคอนเซ็ปชวลแล้วหลังเพื่อนก็ยุให้ทำจริงผมก็ไปจดทะเบียนจริงๆแล้วก็ถูกปรับเลยยุ่งวุ่นวายหมดเพราะนโยบายผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับล่าสุดอันนี้เนี่ยไปประท้วงแก่ที่บางหีบแล้วผมก็บันทึกพาศิลปินไปขายรูปได้4-5 หมื่นก็เอาเหมารถไปก็ทำเฟรมอะไรเพื่อนไปมากว่าเสร็จแล้วเราก็มาแสดงที่ในเมืองมาถ่ายทอดเล่าเรื่องราวจากหมู่บ้านนี่ก็ผมก็ทำโปรโมชั่นด้วยนะครับอันนี้โปรโมชั่นนี่ก็ผมมาแสดงที่แคนาดานะครับเป็นใช้ Windows GMO เพื่อไปอัดตูดไก่นะเพื่อวันไก่จะได้โตเร็วไงเนี่ยไม่ได้ด้วยตัดตูดไก่เพื่อสามารถโต10 กิโลเลยนั่นคือความฝันของพวกมันสิ่งแวดล้อมเพราะว่าอาซานี่รุ่น6 เมตรยังไม่ได้แสดงครับ3x6 เมตรนะครับเป็นพระเจ้าเสด็จโลกเมื่อปีนี้ก็เห็นว่าพี่วสันต์จะมีงานเร็วๆนี้ใช่ไหมครับมีงานแสดงตอนนี้แสดงกาซ่าอยู่ที่กาเลเรโอที่ตรงซอย43นะครับโอเคครับ45นะ45เลยก็วันนั้นผมเปิดคนมาที่นี่กันก็ขอบคุณพี่วสันต์นะครับก็พี่วสันต์นะครับงานรายงานเดี่ยวหลังการตายนะครับหรือว่าเป็นการให้เกียรติเพื่อนศิลปินมากครับขอบคุณมากครับครับผมก็หลายคนคงรู้จักพี่แมวอย่างดีนะครับผมก็เพิ่งทราบว่าวลีอะไรนะผมรู้พี่แมวทำแคมเปญทำงานครับผมอาจารย์ชาติแต่เพิ่งรู้ว่าก๊อปปี้อยู่มือแต่จริตชีวิตต้องป๊อปก็พี่เป็นคนกับทำด้วยนะครับคราวนี้ก็คงไดอะล็อกเหมือนเดิมงานนี้เป็นงานวิทยานะครับแต่ว่าเราก็อยากสปินไปให้แขกรับเชิญพูดถึงวิธีการทำงานของท่านนั้นๆว่ามีวิธีในการที่จะทำให้งานตัวเองนี่ outstanding หรือแบบอย่างที่เรารู้จักได้ยังไงนะครับจริงๆก็พี่วสันต์ครูวิทยาอะไรนี่ก็เป็นรุ่นพี่ผมที่ชั้น10เนาะแล้วก็เป็นทั้งรุ่นพี่ศิลปากรอะไรเงี้ยจริงๆอาจารย์ครูวิทยาเนี่ยมีความผูกพันกับผมช่วงหนึ่งคือที่จริงหลายคนว่าทำไมหลังๆผมมาทำงานการเมืองที่จริงผมชีวิตผมอะผูกพันกับการเมืองตั้งแต่มหาวิทยาลัยนะแต่ว่าน้อยคนจะรู้คือผมเนี่ยจะเป็นพวกเขียนภาพประกอบให้กับพวกสังคมศาสตร์ในท่านของอาจารย์สุรักษ์ของอะไรอีกหลายเล่มนะครับผมเรียนรู้การเมืองส่วนหนึ่งก็พี่วสันต์นะจริงๆแกชอบอ่านหนังสือการเมืองผมก็เลยซึมซาบมาด้วยพี่วสันต์ครูวิทยาหรือถนอมชาภักดีหรืออะไรพวกนี้จริงๆพวกนี้เป็นรุ่นที่ผูกพันกับรุ่นผมเยอะที่สุดนะครับแล้วก็มีความคือต้องเล่าบริบทในยุคนั้นนะว่าจริงๆตอนรุ่นที่ผมเข้าไปเรียนมันเป็นรุ่นที่กำลังเขาเรียกนะ6 ตุลากำลังคลี่คลายตัวเนาะจริงงานของผมจริงงานของพวกคารินวิปลานของอะไรพวกนี้จริงก็คล้ายกับงานของครูวิทยาคือส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของการมุ่งเน้นมาค้นหาตัวตนข้างในซะเยอะนะครับในยุคหนึ่งเนี่ยมันจะอะไรผมไม่รู้เขียนเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่าจริงๆเขียนเป็นร้อยๆรูปถ้าเราดูมันก็จะมีความรีเลทกันเรื่องของฟอร์มตรงนี้ผมคิดว่ามันทำให้เราแบบรู้สึกเข้าไปค้นหาตัวเองในรูปฟอร์มต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยงานของผมมันก็เลยจริงๆมันก็จะเกี่ยวถ้าเราดูจะมีอะไรรีเลทกันอยู่เสมอ
นะครับกับครูวิทยาถ้าถามว่าอยากจะบอกคนรุ่นใหม่จริงๆมันก็เรื่องการอ่านหนังสือเป็นสิ่งสำคัญเนาะหนังสือเนี่ยจริงมันช่วยให้เราแล้วนะระเบิดออกไปเยอะนะครับจริงๆไอ้ความคิดทางการเมืองความคิดทางความเชื่อทางศาสนาอะไรเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ค่อยได้หายไปจากตัวตนเราเนาะแต่ว่าพอเราเข้ามาสู่ในบทโฆษณาการคิดเป็นคอนเซ็ปต์มันทำให้เราคิดงานแข็งแรงขึ้นมากกว่าจะเขียนแบบวัยหวานวันหวานอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆมันก็ขัดแย้งกับตัวผมนะจริงผมก็อยู่ในเรื่องของทุนนิยมแต่จริงๆมันก็อันนี้ก็ต้องไปโทษพี่ประสานที่ชอบปลูกฝังในความสังคมนิยมไม่ได้ตัวผมเลยจริงมันก็จะมีลักษณะของความย้อนแย้งอยู่ที่ผมชอบความย้อนแย้งในสังคมนะมันมีเสน่ห์แล้วผมก็หยิบมาทำงานอยู่เรื่อยๆจริงๆผมก็ชอบตั้งคำถามเสมอว่าไอ้ความเป็นฟอร์มของพุทธเนี่ยข้างในมันเป็นพุทธจริงๆหรือมันเป็นอะไรกันแน่บางทีก็มีเพอร์ฟอร์มคล้ายๆกับที่ประสานนะครับแต่ว่าอันนี้ก็บางทีทำถุงไปเดินในห้างบ้างอะไรอย่างเงี้ยเรารักการซื้ออาวุธอะไรเงี้ยโชคดีไม่โดนจับนะถ้าถามผมอะคนที่โตไปกับครูวิทยาแกนความคิดเราจะคล้ายๆกันเราก็จะผ่านช่วงของการเมืองคล้ายๆกันเศรษฐกิจคล้ายๆกันการวิพากษ์สังคมคล้ายๆกันนะครับแต่เพียงแต่ว่ารูปแบบหรือวิธีมันก็ต่างไปงานของผมกับงานที่วสันต์ก็จะเลยมีความแซดทายสังคมเยอะนะครับประชดประชันเนี่ยพูดง่ายประชดไม่รู้เป็นไรเรียนศิลปากรเรียนช่างศิลป์มันชอบประชดเวลาสังคมนะครับถุงที่ผมใช้บ่อยนะเพราะว่าพอตอนหลังมาทำบริษัทก็จะรู้ไอ้ถุงเนี่ยมันเป็นซิมโบลิกบางอย่างที่ชอบแสดงรสนิยมของฉันมีชีวิตดีกว่าฉันมีชีวิตแพงกว่าหรือทุกอย่างไม่ต้องเล่าผ่านถุงเนี่ยจริงๆอันนี้ก็ทำตอนนั้นก็ทำกับผมไม่แน่ใจกับทำกับพวกคนที่สิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะผมเห็นต่างเพราะว่าเอาเข้าจริงๆเวลาคุณพูดถึงไอ้วันสิ่งแวดล้อมเนี่ยเอาเข้าจริงคุณต้องเริ่มแรกเลยคุณต้องลดการคอนซูมถูกไหมแล้วประเทศนี้มันเป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้เวลาคุณจะจัดรับสิ่งแวดล้อมคุณชอบไปจัดในห้างแล้วในห้างมันโคตรคอนซูมพลังงานเลยเพราะมันย้อนแย้งผมจริงๆผมว่าชอบความย้อนแย้งอย่างเงี้ยผมก็เลยชอบมักจะหยิบประเด็นอย่างเงี้ยมาทำนะครับอันนี้ก็ตอนช่วงเป็นโควิดประกาศคำสั่งรัฐบาลอะไรเงี้ยคือเราบอกจริงๆมันปกติในไม่ปกติเราอยู่ในยุคอย่างเงี้ยอันนี้ที่คุณเห็นเป็นตัวเลขเป็นงบประมาณที่คนรุ่นใหม่จะต้องไปชดใช้ในอนาคตภาษีทั้งนั้นเลยนี่ภาครัฐอย่างเดียวนี่รู้สึก17 ล้านแล้วนะยินดีกับพวกคนรุ่นใหม่ๆด้วยนะคุณรับชัดบุญชดใช้ด้วยชดใช้แทนรุ่นผมด้วยงานพี่โหดมากครับก็เอาแค่เบาๆเลยนะที่คัดมาส่วนเดียวแล้วกันพอแล้วสวิงก่อนคือพอฟังพี่ประกิตพี่แมวพูดก็คือมันสำรวจตอนการเป็นลูกศิษย์อาจารย์มันจะไม่ได้เรียนแค่กราฟิกอาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องของบริบทเหมือนบางทีเรานั่งเรียนอยู่เรารู้สึกว่าเหมือนอาจารย์สอนเรื่องจิตรกรรมอยู่แล้วเพราะว่าโอเคอาจจะมาจากรากฐานเรานั้นก็อาจจะคงเป็นเพราะวิธีคิดแบบนี้ทำให้ลักษณะงานของอาจารย์อาจจะพิเศษกว่าคนอื่นโดยที่ถ้ายิ่งเรารู้จักเขาอยากให้พี่ประกิตแลปอัพวิธีการทำงานที่สักสั้นๆหรือเป็นประโยชน์ในวิทยาทานก็อาจจะไม่ใช่คำพูดของครูวิทยานาทีเดียวแต่ว่ามันเป็นคำพูดที่ผมคิดว่ามีความสำคัญแล้วผมไม่แน่ใจว่ายุคนี้เขายังสอนกันอย่างนี้อยู่ไหมคือเขาก็จะพูดเสมอว่างานศิลปะมันไม่ได้ร่องรอยอยู่บนตัวของมันเองเนาะจริงๆมันยืนอยู่บนบริบทเศรษฐกิจสังคมการเมืองศาสนาถ้าเราเป็นคนทำงานเราหมั่นสังเกตแล้วหยิบ2 อย่างมันมาเชื่อมโยงกันเราก็จะมีไอเดียใหม่ๆในการทำงานเสมอแล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะยังพูดแบบมนุษย์โบราณนะไม่ว่าคุณจะอ่านมันมาจากไหนแต่ก็ขอให้อ่านจะอ่านในแพลตฟอร์มจะอ่านในบุ๊กจะอ่านอะไรผมว่าในทุกๆคราวเลยต้องอ่านนะเพราะว่าจริงๆไอเดียในการทำงานมันมาจากการอ่านนี่แหละแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่คือครูวิทยาเป็น
อินสปิเรชันของผมคนหนึ่งในยุคนั้นคือแกเป็นคนทำภาพประกอบหนังสือหลายๆเล่มที่แบบผมชอบนะครับจริงๆมันก็เลยทำให้ผมได้มุมคิดได้วิธีการทำงานจากครูวิทยาด้วยส่วนหนึ่งนะครับประมาณนี้ ครับ ขอบคุณขอเสียงปรบมือให้พี่แมวหน่อยครับ เรียนเชิญพี่สันติรอรัชวีนะขอเสียงปรบมือเลยครับ จากงานที่เป็นกราฟิกนะครับ ผมก็เห็นงานที่เนี่ยก้าวข้ามกระโดดไปทำมันเป็นงานศิลปะ อันนี้ส่วนของผมคราวนี้พี่จะตอบตรงนั้นด้วยก็ดี แต่ว่าอยากให้แชร์วิธีของพี่สันตินะครับ ก็จริงๆผมจำอาจารย์วิทยาได้ครั้งแรกตอนที่มากับพี่ประชา ตอนนั้นพี่ประชามาเปิดงานนิทรรศการเดี่ยวครั้งแรกของผมถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ผิดหรือไม่ผิด แต่ว่าผมรู้สึกว่าน่าจะถูกก็คือว่าพี่ประชามากับอาจารย์อีกท่านหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้พบอาจารย์วิทยา แต่ว่าจริงๆรู้จักอาจารย์วิทยาจากคนอื่นเพราะว่าอยู่ในแวดวงสอนหนังสือแล้วก็จะมีรุ่นน้องในวงการหลายคนพาดพิงถึงนะครับซึ่งเราก็รู้สึกเขาเรียกว่านับถือเวลาลูกศิษย์สักคนหนึ่งเรียนจบมาแล้วพาดพิงถึงอาจารย์หรือว่ายังนำมากล่าวถึงให้บุคคลที่สามนะครับผมคิดว่าผมรู้จักอาจารย์วิทยาแบบนั้นไม่ได้พูดคุยกันแบบเป็นตัวตนเท่าไหร่แล้วก็ตอนหลังมันได้มามีโอกาสมาสอนน้ำอุ่นที่เป็นลูกสาวแกนะครับแล้วก็รู้จักพี่ลีอันนั้นก็คงเป็นที่มาก่อนว่าทำไมตัวเองมาอยู่ตรงนี้ มันค่อนข้างสำคัญเวลามีคนที่เรียนกับเราติดเราไว้ในความคิด แล้วก็เดินทางไปทำงาน แล้วก็ยังระลึกถึงมุมบางอย่างผมคิดว่ามันไม่มีอาจารย์ทุกคนทำแบบนั้นได้ก็นั่นก็จะนับถือแบบนั้นนะครับโอเคครับผมพื้นฐานเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ครับทำงานพวกทั่วไปโลโก้ออกแบบปกหนังสือโปสเตอร์เท่าที่ทุกคนนึกคำว่ากราฟิกดีไซน์ออกก็เรียกวิธีวันนี้ว่าตั้งแต่ประมาณปี 2018 แล้วก็ใช้มาจนถึงตอนนี้แล้วกันนะครับก็พรุ่งนี้ก็ว่ากันนะครับคือ 2018 เนี่ยพอดีผมนับว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ผมพบวิธีการอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าตัวเองชอบแล้วก็อยากทำมันในฐานะนักออกแบบหลังจากนั้นอะไรแบบนั้นเนาะพอดีปี 2018 มีโอกาสได้ไปร่วมงานที่เรียกว่า Figura Graphic Biennale ที่ UAE แล้วก็เผอิญว่าคิวเรเตอร์รอบนั้นเนี่ยเป็นนักมนุษยวิทยาแล้วก็กระบวนการที่ได้รับในการที่ไปทำงานเนี่ยคือไม่มีโจทย์ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้มีแม้กระทั่งว่าสเปซการแสดงงานจะเป็นอย่างไรมีแต่งบประมาณให้แล้วก็มันทำให้เปิดโอกาสให้ผมรู้สึกว่าได้ทบทวนว่าเราจะนำอะไรไปที่ต่างแดนแล้วก็มันคาดเดาไม่ได้เลยว่างานเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรวันนั้นเนี่ยผมได้ลองทำงานบางอย่างที่รู้สึกว่าเราสามารถทำเดี๋ยวนั้นได้กับคนที่นั่นนะครับแล้วก็สิ่งที่พกไปก็คือกระดาษปึกหนึ่งกับปากกาแท่งหนึ่งแล้วก็ไปเผชิญกันดูว่าในฐานะนักออกแบบคนหนึ่งที่ทำกราฟิกเนี่ยเราจะสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์บางอย่างในงานนั้นได้หรือเปล่านะครับอันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมก่อนไปก็ประมาณสัก6 เดือนก็พยายามจะฝึกการเขียนชื่อคนเป็นภาษาไทยให้เป็นหน้าคนนะครับโดยที่ทำจนกระทั่งเราสามารถเขียนเดี๋ยวนั้นได้เวลาเราเจอใครแล้วก็วิธีการเรียบง่ายมากเพราะว่าเราไปงานเบียนนาเล่มันก็จะเป็นลักษณะเจอคนแล้วเราก็จะทำความรู้จักเขาแล้วก็ถามชื่อเขาซ้ำๆซากๆว่าออกเสียงยังไงแล้วก็เขียนแล้วก็มอบให้เขานั่นคือกราฟิกดีไซน์ของผมในตอนนั้นแล้วก็เริ่มงานด้วยการที่ว่านี่ก็เป็น practice ที่เขียนไปเรื่อยๆนะครับก็เจอใครก็เขียนถามชื่อจดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตอนทำงานก็คือไปเดินในเมืองนะครับแล้วก็พยายามไปพบผู้คนที่อยู่ในเมืองชาร์จา
แล้วก็เขาก็ให้เวลาสั้นๆแล้วเราก็ไปแล้วก็แต่ว่ามันก็ทำให้ผมเข้าใจเมืองอยู่ประเทศ UAE เหมือนกันว่าประมาณ 7-8 คนที่เราพบดันไปพบคนต่างชาติเยอะซึ่งภายหลังก็มารู้ว่าโอเคเขานำเข้าแรงงานเยอะนะครับก็แล้วเราก็พากลับมาที่คอนเฟอเรนซ์แล้วเราก็เล่าให้ฟังว่าเราไปเจอใครมาบ้างแล้วก็เล่าถึงบทสนทนาซึ่งผมก็พยายามถามทุกคนว่ารู้ไหมว่าตึกนี้เขาทำอะไรกันอยู่ไอเวียนเล่เนี่ยซึ่งก็ไม่มีใครรู้ซึ่งก็น่าตลกดีนะครับว่ารอบๆเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ว่าไอ้พวกดีไซเนอร์กลุ่มหนึ่งมาทำอะไรกันในตึกนะครับแล้วก็พยายามงานวันนั้นมันเป็นแค่นั้นจริงๆก็คือพยายามทำความรู้จักคนแล้วก็สร้างปฏิสัมพันธ์บางอย่างร่วมกันแล้วก็เขียนบางอย่างมอบให้เขาไว้นะครับซึ่งระหว่างทางก็มีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ทำไมเราท่าเยอะจังเวลาเราออกแบบอะไรอันนึงมันเหมือนต้องเปิดคอมหรือมีสเกจมีอะไรต่างๆผมประทับใจกับนิยามของคำว่า communication ของรูธ ฟินิแกนที่เป็นนักวิทยาที่บอกว่าการสื่อสารจะเป็นเพียงแค่การสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ถ้าเราเป็น communication designer เราออกแบบสิ่งนั้นอย่างไรนั่นคือคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับแล้วก็หน้าที่ผมก็คือการแนะนำคนที่อยู่รอบๆเบียนนาเล่ให้คนที่อยู่ในเบียนนาเล่ฟังว่ารอบๆนี้เรามีใครบ้างเป็นครั้งแรกที่ตั้งชื่องานว่าชาจ้า nice to meet you หรือว่ายินดีที่ได้รู้จักนะครับแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องราวที่ทำต่อเนื่องมาในช่วง 4-5 ปีนี้ก็เป็นครั้งแรกที่งานมันมีความเป็นเพอร์ฟอร์มด้วยแล้วก็งานมันไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันแบบเป็นใส่กรอบหรืออะไรต่างๆซึ่งผมก็ได้ความสดชื่นบางอย่างในแต่ขณะเดียวกันผมก็ใกล้ชิดกับคนมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยก็เขียนให้เด็กๆเขียนอะไรเพื่อนเอาไปทำโปรไฟล์ในโทรศัพท์อะไรอันนี้ก็ส่งมาให้เราก็รู้สึกว่าทำไมงานเรามันดูใกล้ชิดคนขึ้นกว่า20 ปีที่ผ่านมาที่ทำมาตั้งนานอะไรแบบนั้นนะครับพอมาปี 2021 ก็เลยได้ทีกับความชอบนี้ทาง BACC ก็เชิญไปแสดงโปรเจกต์หนึ่งชื่อ Lost in Paradise เกี่ยวกับเมืองผมก็เลยตัดสินใจว่าเรื่องมันก็เข้าผมขอเดินเมืองอีกรอบหนึ่งแล้วกันแต่เป็นเมืองที่เราเกิดอยู่เราใช้ชีวิตอยู่ซึ่งมันเป็นช่วงโควิดซึ่งกรุงเทพในช่วงโควิดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกน่าสนใจว่าเราอยากจะเดินแล้วก็ไปทำความรู้จักคนที่อยู่ตามถนนนะครับอันนี้ก็เลยวางแผนคร่าวๆว่าจะเดินจากบ้านตัวเองนี่แหละไปที่แสดงงานแล้วก็กวาดต้อนผู้คนเข้ามิวเซียมเข้าพิพิธภัณฑ์ไปนะครับเร็วๆก็คือได้มุมมองบางอย่างบนถนนในช่วงเวลาที่กรุงเทพเนี่ยไม่มีคนและคนที่ต้องอยู่บนถนนในช่วงนั้นเนี่ยก็บอกเล่าบางอย่างให้เราได้รู้นะครับอันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เดินนะครับพอผมใช้ GPS เก็บงานตัวเองผมกลับได้ drawing ชิ้นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมผูกพันกับมันมากกว่าไหนๆตั้งแต่ทำงานมาเพราะว่ามันเกิดจากเท้าที่เราเดินมันไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงเส้น drawing นี้ได้ว่ามันจะไม่ดีมันจะสวยกว่านี้หรือมันจะแย่กว่านี้แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วในมุมหนึ่งเรารู้สึกเราผูกพันกับมันมากที่จะนำเสนอมันแบบนั้นนะอันนี้เป็นผู้คนที่เจอนะครับก็ต่างๆนานาภายใน 7 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งพอดีใช้เวลา12 ชั่วโมงเดินถึง BACC พอดีแต่จริงๆมันไม่ไกลนะแต่ว่าบางทีเดินแล้วต้องคุยบางคนก็ไม่ให้คุยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็พอเสร็จปุ๊บก็มาทำแผนที่หรือมาทำงานกราฟิกนั่นแหละนะครับก็เขียนลงไปในผนังนะครับแล้วก็มีวิดีโอมีอะไรประกอบก็งาน installation ก็ประมาณนี้นะครับที่เสียดายจากโปรเจกต์นี้คือไม่ได้บันทึกบทสนทนาเลยแล้วก็ได้แต่จำมันไว้แต่ว่ามันไม่ได้บันทึกเก็บไว้เลยนะครับก็ติดไว้ในใจปี 2022 ยังสนุกต่อก็พยายามยังไม่มีใครเชิญแสดงก็หาที่ทำไปเรื่อยนะครับก็ลงไปที่ปัตตานีนะครับเขาเชิญไปทำเวิร์กช็อปก็เลยชวนคนผมก็เลยเรียกมันว่าวอล์กช็อปแล้วก็ชวนคนไปเดินเชิญคนปัตตานีนี่แหละไปเดินเมืองที่เขารู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็มาพบว่ามันทำอะไรกันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปสำรวจกันแล้วก็เหมือนเดิมก็เราก็ยังเป็นกราฟิกดีไซเนอร์อยู่แหละแล้วก็เอาคอนเทนต์บางอย่างเอาสิ่งที่เราได้รับบางอย่างประสบการณ์เนี่ยมาทำแผนที่กันนะครับแล้วก็เป็นแผนที่ที่ประกอบเรื่องเล่ามันมีบทสนทนาที่ระหว่างแลกเปลี่ยนกันว่าใครเจออะไรบ้างบางคนเดินมาทั้งชีวิตแต่พอมาเดินด้วยกันกับ
พบสิ่งใหม่หรือว่าอะไรผมก็จะได้มุมมองบางอย่างก็รู้สึกสนุกนะครับพอดีเสร็จงานนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกดีใจที่ทางมอ.ปัตตานีเอากิจกรรมนี้ไปใช้ในการรับน้องปี 1ก็คือเขาก็ชวนให้นักศึกษาปีแรกเนี่ยได้เดินสำรวจแล้วก็มาอะไรกันซึ่งเขาก็แจ้งมาเราก็บอกว่าโอ้ตอนนี้เราดีใจมากนะครับแล้วก็วันนั้นเราคุยกันเรื่องอัตลักษณ์ว่าเราไปเจอผู้คนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเราจำอะไรเขามาได้บ้างมันอาจจะเห็นว่าอัตลักษณ์ของคนคนหนึ่งมันประกอบสร้างจากอะไรได้บ้างหรือมันเริ่มต้นจากอะไรได้บ้างก็พยายามถอดบทเรียนกันนะครับอันนี้อีกปีหนึ่งก็สนุกไปเรื่อยนะครับปัตตานีเขาก็ชวนอีกก็ไปอีกนะครับแต่คราวนี้ก็เปลี่ยนธีมว่าเราอยากจะเดินจากย่านจีนนะครับคือดาจินอเนี่ยไปที่มัสยิดที่จัดงานก็จะเดินจากย่านจีนไปย่านมุสลิมนะครับแล้วก็มานั่งเพราะฉะนั้นผมก็ยืมไอเดียของนักปรัชญาฝรั่งเศสบ้างว่าการเดินแบบโซโล่แอคทิวิตี้การเดินแบบหลอมรวมไปกับเมืองที่เขาเรียกว่าฟลอนเนอร์เนี่ยคล้ายๆว่าเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการเดินให้กับคนเดินนะครับจริงๆทริปนี้น่าสนใจมากเพราะว่ามีหลายท่านที่ตอนหลังเราไม่ได้รับสมัครนักออกแบบแล้วเราบอกว่าใครก็ได้แล้วก็ทำให้ประสบการณ์ที่ถูกมาแชร์เนี่ยจริงๆน่าประทับใจมากหลายคนนะครับจริงๆมันเหมือนเวิร์กช็อปดีไซน์แหละครับว่าการพาไอเดียจากจุด A ไปจุด B เนี่ยมันมีวิธีมหาศาลเลยมันไม่จำเป็นต้องพุ่งตรงเป็น productivity ก็ได้ถ้าเราจะต้องการเรียนรู้อะไรบางอย่างเนี่ยเราก็มาช่วยกันทำในช่วงกระบวนการนี้ผมก็จะบอกทุกคนว่ากราฟิกดีไซน์ง่ายนิดเดียวมาช่วยกันทำแล้วทุกคนก็จะได้งานกลับไปด้วยกันอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อเดือนก่อนเลยนะครับเพิ่งลงไปภูเก็ตก็ไปทำอีกนะครับก็เป็นภูเก็ต Nice to meet you นะครับพบผ่านชั่วครู่ตาตึงอยู่ชั่วนิรันดร์นะฮะก็กำลังมองว่ากราฟิกมันทำให้บางสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชั่วครู่ชั่วครั้งชั่วคราวนั้นมันยังดำรงคงอยู่ผมก็คิดที่ว่าคล้ายๆกับงานที่อยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับที่ทำให้ความทรงจำบางอย่างมันถูกบรรจุไว้งั้นในตัววิชวลมันจึงไม่ได้มีความหมายแค่นั้นแต่มันหมายถึงประสบการณ์ที่เรามีต่อมันด้วยก็กระบวนการก็ทำให้ได้รีซอสของงานที่แตกต่างออกไปแล้วก็มีมิติที่กระทบกับผู้คนด้วยนะครับก็ขอบคุณพี่สันติครับงั้นก่อนที่จะจบก็ผมแรปให้อีกทีครับขอบคุณครับคือประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าเราพยายามจะสำรวจขอบเขตที่มันเป็นขอบเขตอื่นที่ไม่ใช่ขอบเขตหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำกราฟิกมันจะเกิดเชฟเกิดฟอร์มเกิดฟิกเกอร์กราวขึ้นซึ่งมันมักจะมีตัวฟอร์มหลักอยู่ในหัวข้อที่ผมสนใจอยู่มันก็เลยว่ามันเกิดเรื่องอื่นได้ไหมมันเกิดรูปแบบอื่นได้ไหมเช่นเวลาเราไปในเมืองหนึ่งมันมีแกรนด์นาร์เรทีฟอยู่มันมีไมโครนาร์เรทีฟไหมมันมีเรื่องเล่าที่คุยเล่นหรืออะไรบางอย่างที่มันสามารถกลายเป็นสาระสำคัญได้ไหมนะครับแล้วมันจะทำให้เราเชฟเมืองนั้นเนี่ยในแบบเราที่มันไม่ได้เป็นเมืองมันไม่ได้เป็นเมืองในแบบของคนอื่นแล้วตรงนี้มันสำคัญพอไหมที่เราจะเดินต่อกับมันนั่นคือประเด็นที่อยู่ในประเด็นที่สนใจนะครับวิธีการออกแบบในช่วง5ปีนี้ผมกลับมามองว่าตัวเองกำลังสนใจการจำลองบันทึกการเก็บนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ง่ายๆก็คือจัดองค์ประกอบเรียงร้อยความสัมพันธ์สิ่งที่เราไปพบเจอมานะครับแล้วก็พยายามทำให้การสมมุติของตัวเองมันเจือจางลงการตั้งคอนเซปต์อันนี้หมายถึงอันนั้นหมายถึงอันนี้เราก็พยายามจะลดทอนความคิดแบบนี้ลงแล้วเราก็พยายามจะยึดโยงอยู่กับสิ่งที่ไปเจอยึดโยงกับเส้นที่เราเดินผู้คนที่เราเจอเท็กซ์ก็ไม่ต้องไปอีดิทเราได้ยินอะไรมาเราก็ใช้อะไรแบบนั้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็เลยเป็นวิธีการนี้ซึ่งหมายถึงว่าผมรู้สึกว่ามันคล้ายกับผนังถ้ำมันคล้ายกับแผนที่ที่ชาวไอนูแกะสลักบนไม้หรือมันคล้ายกับลวดลายที่อยู่บนตัวภาชนะดินปั้นอะไรแบบนั้นแล้วผมรู้สึกว่าจังหวะแบบนี้รู้สึกตัวเองชอบนะครับไม่ได้บอกมันดีนะแต่ว่าตัวเรากำลังชอบมันแล้วก็เลยเป็นวิธีทำงานในตอนนี้ครับประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับที่ต้องเป็นให้สันติครับ
สวัสดีครับพี่ไพโรจน์ครับ สวัสดีครับ ส่วนตัวผมก็เป็นแฟนงานที่เขานะเป็น vernacular design นะครับโลดเราจะรู้จักในรุ่นเจนผมนะโลดสยามรวย โลดสยามด้วย คือดันถูกพระยี่ห้อไว้แบบนั้นนะ เนื่องจากว่าพี่ลี่บอกว่าโลดเตรียมงานมาไปพูดสัก2 งาน อันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะว่ามันมีกี่งานนะ แต่ว่าอีกอันหนึ่งบอกว่าเอางานล่าสุดมา ผมก็เป็นคนซื่อ ผมเป็นคนซื่อๆผมก็เลยเอางานล่าสุดจริงๆพอดีทำงานที่บอกว่าแนวไทยๆย้อนยุค ครับ ก็เลยต้องคิดว่าเดี๋ยวมีความคาดหวัง ว่าจะต้องเจอแบบนี้ก็เลย ใช่ เตรียมสิ่งนี้มานะครับสำหรับเดี๋ยวขอพูดถึงพี่วิทยานิดนึงนะครับ เชิญเลยครับพี่ โดยส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับพี่วิทยาเนี่ยจากพี่ลี่ก่อนนะครับเพราะว่าผมเป็นลูกน้องพี่ลี่ที่เรียวบันเน็ตนะครับ สั้นๆ แล้วก็ภรรยาผมก็เป็นอินทีเรีย เราได้ไปช่วยกันทำบ้านที่พี่ลี่ที่เป็นครอบครัว บ้านสวน โดยเฉพาะส่วนที่เป็นครัวนะครัวซึ่งจะต้องใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นบ่อยๆนะครับต่อมาเนี่ยพี่วิทยาเนี่ยก็ชวนผมไปสอนที่ลาดกระบังไม่เจอกัน น่าจะพี่ไปพูดทีหนึ่งจำได้ เรียนกับผมอ่ะ น่าจะครั้งหนึ่งครับ ถ้างั้นก็ครั้งนั้นแหละเพราะครั้งเดียว จริงครับ โอเค คือพอมันครั้งเดียวเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยพี่วิทยาบอกว่าเกี่ยวกับกราฟิกเลยโลดกราฟิกที่โลดทำอ่ะแค่ไปเล่าให้เขาฟังว่าโลดทำอะไรนะโจทย์เป็นยังไง แล้วก็วิธีการเป็นยังไง คือคำที่จริงๆไม่ค่อยชอบคำนี้เท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็นคำที่ใช้จริงนะเขาบอกว่าก็ไปสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆอ่ะให้น้องๆรุ่นน้องโอเคครับพี่ต่อไป ก็จัดเต็มไปนะฮะแล้วก็ได้ถ่ายรูปพี่วิทยาก็รูปนั้นแหละผมแอบถ่ายรูปที่อยู่ในตรงนั้นนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้จักพี่วิทยาแล้วก็ได้พบกันนะครับ เป็นเหตุให้ถูกเชิญมาในวันนี้ด้วยนะครับ โดยที่ทางพี่ลี่ส่งงานให้ดูเนี่ยผมคิดว่างานพี่วิทยาเนี่ยมีความเป็นกราฟิกสูงนะครับ แล้วก็มีการทดลองนะครับ อยู่ในงานเนี่ยถ้าดูดีๆนี่ขออนุญาตอ่าน เนื่องจากว่ามันจะมีคำถามว่าผู้มาชมนิทรรศการเนี่ยจะได้อะไรกลับไปหรือว่ามีเกร็ดมีมุมยังไงที่จะได้เก็บไปจากนิทรรศการนี้บ้างนะครับผมก็เลยอยากจะชี้ชวนว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานพี่วิทยาเนี่ยมีความเป็นกราฟิกสูงแล้วก็มีการทดลองอยู่ในตัวมีความเซอร์ไพรส์ด้วยเราจะเห็นงานที่แบบว่าทำมาเรื่อยๆแล้วก็อยู่มาบางชิ้นเนี่ยเกิดพุ่งขึ้นมาจากอารมณ์ความรู้สึกเลยเพราะว่าแกเริ่มทดลองแล้วแกอยากเซอร์ไพรส์ตัวเองจนค้นพบเมื่อค้นพบก็คือการเซอร์ไพรส์ตัวเองนะครับส่วนวิธีของผมเนี่ยผมใช้อยู่แค่คำเดียวนะครับในทั้งชีวิตเลยนะครับใช้คำว่า contrast ก็เหมือนพี่แมวเหมือนกันนะเพราะ พี่แมวพูดว่าย้อน แย้ง ผมก็จะพูดให้จำง่ายว่า contrast นะครับแต่ถ้าเผื่อผมเป็นเอาพี่ลี่มาพูด ในแบบว่าสำนวน copywriter ผมก็จะบอกว่าโลกนี้มี2 ด้านเสมอก็จะดูซอฟต์ดูมีชีวิตชีวาขึ้น แต่มันเชื่อไหมว่ามันเป็นจริงนะครับการที่เรารู้สึกสวยงามในเทศกาลเนี้ยเราลองดูงานพี่วิทยานะพี่วิทยาเนี่ยทำงานแบบกราฟิกก็คือมัน simple ใช่ไหมครับมีฟิกเกอร์อยู่แล้วก็มีสเปซฟิกเกอร์1เดียวหรือเป็น object เป็น subject เดียวแล้วก็มีสเปซนะครับแต่พอมันมีหลายชิ้นสเปซคือของมันน้อยใน1ชิ้นใช่ไหมฮะแต่เมื่อใช้คอนทราสต์คือพอวางหลายๆชิ้นเนี่ยมันผสมกันแล้วเนี่ยมันจะกลมกล่อมนี่คือวิธีการทำงานนะครับมนุษย์ชอบการผสมที่กลมกล่อมนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้คอนทราสต์ที่พอดี
มันจะเกิดความกลมกล่อมและความงาม ความรู้สึกพึงพอใจมันจะเกิดขึ้น นี่คือสุนทรียะนะครับ ผมใช้วิธีการคอนทราสต์ทั้งหมดนะครับ โดยที่ใช้ความชอบส่วนตัวมาปน ใช้ความชอบส่วนตัวมาปนก็คือผมชอบสิ่งซึ่งมันผ่านการกรองจากอดีตแล้ว เนื่องจากว่ามันชัวร์คุณสังเกตว่าถ้าเราจะสไตลิสต์อะไรบางอย่างแบบเกี่ยวกับอนาคตเนี่ยมันจะเสี่ยวได้ มันจะเสี่ยวแบบคุณจำ Back to the Future ได้ไหมแบบว่าที่มันพยากรณ์แฟชั่นแล้วพอมาถึงปีนั้นจริงๆอ่ะแฟชั่นที่มันไม่ใช่ มันเสี่ยวจริงๆอ่ะนะอยากชี้ชวนนี้อีกคำว่าเรโทรคำว่าวินเทจทำไมมันฮิตเพราะว่ามันผ่านการเวลาแล้วมันผ่านตัวกรองมาแล้ว มันเหลือแต่สิ่งที่ดีที่ใช่ ดังนั้นเนี่ยผมจึงใช้เสน่ห์ตรงเนี้ยชัวร์ใช้สิ่งที่แบบว่าที่คุณบอกว่าเวเนคูล่าไอ้นี่ก็มาบ้านๆไทยๆยี่ห้อไพโรจน์ยี่ห้อสยามรวยก็จะมาแนวนี้ สำหรับผมเสริมพี่ผมว่าโลกมันเร็วอะพี่ แล้วพออะไรที่มันเคยถูกกรองแล้วถูกแอปพรูฟแล้วมันงามอ่ะคนมันเลยต้องไปหาที่พักอันนี้นอกเรื่องคือยุคนี้คือผมก็เห็นคนเจนใหม่ๆกลับมาเล่นเลยนะแฟมิคอมอะไรแบบเนี้ยเหมือนเขาหาที่พักอ่ะก็เป็นเวอร์เนคูล่าแบบหนึ่งที่โลดต่อครับใช่นะแล้วก็เราก็จะไปค้นเจอถ้าเผื่อเราอ่านเรื่อยๆสังเกตเรื่อยๆเราก็จะเจอคำที่เขาพูดว่าเฮ้ยโลกนี้มันไม่มีอะไรใหม่แล้วใช่ไหมดีไซน์นี่มันไม่มีอะไรใหม่แล้วมันก็คือเอาของเก่ามาใช้ในวันนี้ด้วยเทคโนโลยีและวัสดุของวันนี้เท่านั้นเองนะฮะอันนี้คือวิธีการที่ผมทำอยู่ดังนั้นเนี่ยงานที่ผมทำเนี่ยมันก็จะเกิดจากการใช้ขั้วทั้งสองโลกนี้มีสองด้านเสมอนะหรือคอนทราสต์นะฮะผมก็จะใช้ต้นทุนเก่าของที่มันปรากฏอยู่เช่นงานตอนนี้ผมมาทำเป็นผมทำเป็นนักออกแบบตัวอักษรแล้วนะครับก็คือเป็นโฟกัสลงไปที่ส่วนย่อยของกราฟิกดีไซน์อีกทีหนึ่งคือรู้สึกทำกราฟิกจนอิ่มตัวแล้วรู้สึกว่าตัวหนังสือที่มันมีในประเทศเราที่ใช้อยู่มันไม่โดนใจผมว่าฟอนต์มันใหญ่กว่ากราฟิกนะพี่ผมก็เลยใช่ไหมเพราะมันย้อนแย้งไงมันใช้เพื่อที่จะคอนซูมข้อมูลใช่ไหมครับคุณบอกฟอนต์มันใหญ่กว่ากราฟิกสำหรับผมแต่มันเป็นเครื่องมือมันเป็นส่วนย่อยในรายละเอียดเล็กๆแต่มีอิทธิพลมหาศาลใช่ไหมเรากำลังพูดเรื่องคอนทราสต์อีกเรากำลังพูดเรื่องย้อนแย้งเราดำรงอยู่ด้วยสิ่งนี้จริงๆที่พี่แมวพูดถูกต้องนะผมก็เลยใช้reference เก่ามาทำงานใหม่และในขณะเดียวกันถ้าผมทำงานใหม่ผมก็จะทำงานให้มันเก่านะคืออย่างพี่วิทยาทำเนี่ยผมรู้เลยว่าแกทำสมบูรณ์แกก็ทำได้แต่แกรู้ว่าความสมบูรณ์มันอาจจะไม่งามแต่ความไม่งามมันสมบูรณ์มันก็มีส่วนผสมกันไปผสมกันมาย้อนกันไปแย้งกันมานะครับอันนี้เนี่ยวิธีการเนี่ยค่อนข้างเหมือนพี่วิทยาคือ study จากการมือผมทำในขณะที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือมีดิจิตอลทั้งหลายเข้ามาแล้วเนี่ยนะเราสามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยได้แต่ว่าเรากลับไปที่ความไม่ทันสมัยก่อนเพราะเราอยากจะเข้าใจความเป็นไปของช่างโบราณเป็นยังไงเพื่อจะเข้าถึงจิตวิญญาณเข้าถึงสไตล์ได้ก็เลยต้องใช้มือนะครับทำมืออันนี้ที่แล้วก็ล่างขึ้นมานะครับอันนี้เป็นดินสอเมื่อกี้ถมหมึกแต่ไลท์มันจะกลับไปกลับมานะครับผมบอกเขาเองว่าวนไปวนมาได้ไม่เป็นไรลูกอันบนเนี่ยมันจะเป็นป้ายจริงจากนครศรีธรรมราชพอดีผมไปทำนักศึกษาไปลงพื้นที่ที่นครศรีธรรมราชเพื่อเก็บอัตลักษณ์ก็ใช้วิธีแบบติ๊กก็เดินเมืองนะเดินก็เดินไปเจอป้ายที่นครศรีธรรมราชนะครับที่วัดเท้าโคตรชื่อโคตรเลยเท้าโคตรนะเราอยากจะทำแต่เขามีตัวหนังสืออยู่แค่นี้แต่เราอยากจะทำให้มันครบและพิมพ์ได้อันนี้กำลังทำอยู่คนทำทำเป็นเดือนเป็นปีนะ
คนใช้เวลา1 วินาทีโหลดไปใช้ ย้อนแย้งอีกแล้วใช่ไหมอันนี้อีกงานหนึ่งงานที่นี่บอกว่าให้เตรียมมา2 งาน อันนี้เป็นงานที่ 2ที่ทำอยู่ อันนี้คือพอดีก็แบบว่าบ่นกันก็คิดว่ากระแสเขาอยากจะได้อะไรไปแสดงสัญญาผมในฐานะกราฟิกดีไซเนอร์ก็จะชอบมีคนถามพี่โรจน์มีอิชชูอีกแล้วมีอะไรออกมาไหมโอเคกูทำก็ได้ ก็เลยทำออกแบบใหม่ให้เก่า แต่ก็ต้องแบบว่าต้องเป็นด้วยนะแบบว่าเราคาสิโนตัวหนังสือไทป์มันควรจะเป็นแบบไหน ลักษณะอารมณ์ความรู้สึกมันเป็นแบบไหนนะฮะจะออกแบบให้เนียบก็ได้ แต่ผมชอบทำไม่เนียบชอบก็คือย้อนแย้งนะครับก็คือแกล้งไม่เนียบทำในคอมพิวเตอร์ แต่ทำให้ดูเหมือนทำมือก็อันนี้รอแป๊บหนึ่งนะว่าถ้าเสร็จแล้วมันก็คงจะเป็นตัวอักษรของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือทำให้เขาเนื่องจากว่ามองแล้วเนี่ยเขาคงคิดว่าไอ้หมอนี่มันควรจะต้องเป็นคนทำเพราะว่ามันทำมาตลอดทั้งชีวิตนะครับ ผมอยากให้กลับไปเนี่ยขอให้จำได้สักนิดหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้อะไรกลับบ้านเนาะก็คือคนเรามันพึงพอใจมันเกิดสุนทรียะกับตัวเองทำให้ชีวิตลื่นลงได้เนี่ยก็เพราะว่าบริหารคอนทราสต์ที่ดีนะครับนะสมมติว่าคุณมองผู้หญิงที่แบบว่ามัน36 อ่ะมันไม่มีคอนทราสต์เลยอ่ะมันจะงามไหมมันต้องมีเว้ามีแค่ อันนี้ผมเข้าใจดีครับ โอเคนะเข้าใจนะเราเข้าใจกัน เราเข้าใจกันพี่ อีกเรื่องหนึ่งนะคือจริงๆกับชุดนี้ผมอยากพูดถึงพาดพิงถึงด้วยชุดขาวดำเนี่ยครับที่วิทยาแกทดลองฟิกเกอร์กาวที่ใครพูดฟิกเกอร์กาวสันติพูดนะแกทดลองเดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำแล้วแกก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมไม่เอาขาวกับดำปนกันเอากันเลยมีอีกชิ้นเอ๊ะทำไมไม่เอาดำล้วนๆเอามีอีกชิ้นหนึ่งคือไอความเนี่ยคุณจงทำไปก่อนนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่าจะเกิดเป็นแรงบันดาลใจของงานพิวิทยาคือเฮ้ยมันไม่ต้องวิจิตรอลังการก็ได้นี่ก็สามารถเป็นงานได้แล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่อยากจะลงมือสร้างงานนะครับส่วนสำหรับงานผมเนี่ยถ้าใครจะเอาไปเป็นแรงบันดาลใจก็คืองานเนี่ยก็เช่นกันมันก็ไม่ต้องสมบูรณ์นะครับ งานเนียบเนี่ยทำก็ทำได้แต่ทำไม่ต้องเนียบเนี่ยมันใกล้ชิดกับคนที่มาดูที่มาเสพงานเราเขาเอื้อมง่ายไม่ไกลจากตัวเขาง่ายแต่ถ้าเผื่อคุณทำงานเนียบหรูหราอลังเกินไปมันก็จะไกลจากคนที่มาเสพเขาก็จะไม่ค่อยกล้าครับเวนิคูล่ามันก็คือมีความกันเองอยู่ในตัวนั่นแหละนี่คือวิธีการกราฟิกที่แกจบครับจบขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญคุณเอมภูมิพัฒน์ก่อนนะครับเดี๋ยวพวกนี้ครับไม่รู้ว่ามีรุ่นน้องเป็นคนดังนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่กระติก รุ่นอะไรครับรุ่น 29 โอเคเดี๋ยวเข้าในฐานะลูกศิษย์อาจารย์นะครับ แชร์ก่อน คือ ผมเซอร์ไพรส์ครั้งแรกที่เรียนกับอาจารย์นะครับ ตอนนั้นปี2มันวิชากราฟิกดีไซน์เลยเราก็แบบมาจากใช่ไหมครับนักเรียนต้องจดนะเราก็เตรียมจดเลยเตรียมปากกาไปเรากำลังจะจดอาจารย์บอกว่าวิชานี้ใช้ฟังไม่ต้องจดเราแบบเฮ้ยอะไรวะมันการเรียนมันมีแบบนี้ด้วยเหรอคือแบบว่าอาจารย์ก็คงให้เราโฟกัสกับความสนใจที่จะฟังสิ่งที่แกจะถ่ายทอดคือให้ฝึกฟังก่อนเพราะถ้าจดอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ อันนี้คือวันแรกที่เรียนเลยวันแรกเรียนกับอาจารย์ก็เลยแบบเฮ้ยมันมีการเรียนแบบนี้อยู่ในโลกด้วยเหรอสมัยนู้นย้อนไปหลาย30 ปีนะพูดถึงแก่นะก็ผม13เขา29โอเคเกิน10ก็
วิทยาแล้วก็พี่ก็เห็นเอมเขียนเลยมาบางส่วนก็ลองเล่า แต่สิ่งที่เกี่ยวกับอาจารย์นิดหนึ่งกับวิธีการที่เอมนำไปใช้พัฒนาในการทำงาน ก็เท่าที่พี่ทราบคือนักแสดงก็ ครับผมใช่ เนาะในมุมนั้นครับ ก็เชิญครับ มีไม้อันเดียว อ๋อเรามีไม้อันเดียว อีกอันหนึงมัน ได้คือเหมือนวันนี้เหมือนผมอยู่ท่ามกลางซุปเปอร์ฮีโร่ครับ แล้วเรารู้สึกว่าเราไกลมากๆกับจะเรียกได้ว่าเรขาศิลป์หรือเปล่า หรือว่าเรียกได้ว่า หรือว่ากราฟิกดีไซน์มันคือก็จบมาครับ แต่ว่าหลังจากจบมาเราไม่ได้ทำงานผมไม่ได้แตะอะไรเกี่ยวกับกราฟิกเลยหลังจากจบแล้วก็รู้สึกว่า ผมชอบที่จะดู แต่ว่าเวลาอยู่กับมันเวลาต้องมานั่งขยับทีละมิลนะผมรู้สึกว่าผมเป็นทุกข์เสียเหลือเกิน เป็นทุกเสียงเรื่อย ใช่เราเลยคิดว่าโอเคเราค่อนข้างรู้ตัวเนี่ยสมัยนี้แล้วแหละว่าเราอาจจะไม่ใช่เป็นแบบกราฟิกทยากรน่ะคือเราอาจจะไม่สามารถประกอบอาชีพนี้ as a graphic designer ได้ขนาดนั้นแต่ว่าพอมาทำงานแสดงนะครับแล้วมันเหมือนว่ามันจะเป็นโลกสองโลกที่มันไกลกันมากๆแต่จริงๆมันสุดท้ายมันเชื่อมกันโดยอย่างไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมาลองดูซึ่งตอนครั้งแรกที่เรียนกับอาจารย์วิทยาก็จำได้ว่าไม่ได้จด ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันแต่ว่าคือรุ่นผมนะครับจะเรียนกับอาจารย์แค่เทอมเดียวที่เป็นวิชากราฟิกดีไซน์เทอมที่2ก็จะเป็น artistry เป็น theory แล้วก็แค่ปีเดียวเลยครับปีที่2ก็จะไม่ได้เจออาจารย์แล้ว เอา ก็จะ ที่ เป็น History of Art ไม่ได้เรียนกับอาจารย์ เรียนไปนิดนึงครับแต่ว่าครูแดงรับช่วงต่อครูแดงรับช่วงต่อก็เลยเป็นรุ่นที่ได้เจอกับอาจารย์รุ่นแทบจะรุ่นท้ายๆแต่ว่ามันมีหลายคำมากๆที่ได้คุยกับอาจารย์วิทยาแล้วผมจำมาถึงทุกวันนี้เหมือนกันส่วนมากเป็นคำด่า ส่วนมากเป็นการด่าโอเคเดี๋ยวเริ่มเลยครับเริ่มแล้วก็คือเขาเรียกอะไรครับผมอาจจะไม่ถนัดกราฟิกนะแต่ว่ามันก็มีบางครั้งที่ชอบวาดอิลลัสเทรตนะครับวาดภาพประกอบอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนการเรียนกราฟิกดีไซน์มันทำให้เรามองทุกอย่างเป็นวิชวลเบสไปโดยอัตโนมัตินะครับเราก็เริ่มจากการวาดรูปวาดอะไรมาก่อนนะครับก็กดต่อไปยังไงนะกดลงนะครับก็เป็นคือไม่สามารถทำงานกราฟิกที่เป็นแบบรับใช้ใครได้เลยครับทำได้แค่สิ่งที่ตัวเองอยากเห็นอยากทำใช่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นทีสิสที่โดนอาจารย์แดงด่าหนักมากๆเหมือนกันเหรอดูเป็น ดีนะ คอนหลาดเป็นอะไรเงี้ยครับก็ทำไปเรื่อยครับก็ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำงานแสดงตอนนี้คือยังเป็นนักศึกษาอยู่เหมือนพอเราเริ่มมองทุกอย่างเป็นภาพอะครับเหมือนเราสนใจภาพมากกว่าคอนเทนต์ไปโดยปริยายแล้วก็บางทีก็จะกระโดดไปทำงานกำกับบ้างก่อนจะทำงานแสดงพอทำงานกำกับแล้วก็ติดมองทุกอย่างเป็นภาพมากกว่าพยายามจะมองหาอะไรที่มันเป็นกราฟิกอิเลเมนต์นะเวลาทำงานแสดงนะครับหรือเวลาเราต้องออกแบบตัวละครอ่ะมันสุดท้ายพอมันเป็นจอหนังนะครับเรานั่งคุยกันแบบเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายพอมันถ่ายไปในหนังมันสุดท้ายมันกลายเป็นศิลปะ2 มิติซึ่งมันหนีไม่พ้นจุดเส้นระนาบผมเลยพยายามที่จะใช้สิ่งเหล่านี้ในการออกแบบตัวละครในบางครั้งหรือว่าพยายามที่จะมองหาอะไรที่เป็นเส้นที่เป็นอะไรที่มันมองง่ายๆมากกว่าเรื่องของคอนเทนต์นะบางทีก็รู้สึกว่าเจ็บช้ำนะครับคือเราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะคอนเทนต์ทุกสิ่งที่เราสนใจในงานแหละแต่ว่าบางครั้งมันก็ทำไม่ได้ตลอดส่วนเรื่องแนวความคิดทางการเมืองบางอย่างก็ได้มาจากอาจารย์ชุนเหมือนกันผมก็พยายามที่จะสอดแทรกสิ่งเหล่านี้เข้าไปในงานส่วนตัวเท่าที่จะทำได้ครับแต่ว่าบางครั้งถ้ามันเป็นงานลูกค้าอย่างนี้ครับอันนี้เป็น MV ที่ทำให้ศิลปินไทโรสมิธพยายามที่จะใส่เรื่องการเมืองเข้าไปก็ทำได้แค่เนี่ยฮะทำได้แค่เป็นฉากหลังจางๆเฉยๆนะครับก็คือพยายามจะมองหาอะไรที่มันมองง่ายๆแล้วก็รู้สึกว่ามันแคชชี่ครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ฉาบฉวยประมาณนึงแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะตรงเป้าประสงค์งานมั้งในบางครั้งนะอันนี้ก็เป็นช่วงที่เราเบียลวิดีโออาร์ติสต์เขาชื่อบิลวิโอล่าที่เขาทำงานวิดีโอแหละจอก็พยายามที่จะทำตามอย่างเงี้ยแปลว่าเอมคือทำกำกับทำเรื่องหลังก่อนจะทำงานแสดงใช่ก่อนทำงานแสดงแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นเข้าสู่ช่วงทำลายตัวเองแล้วนะครับก็จะเป็นอันนี้ฮะอันนี้ก็เป็นไปช่วยก็พอเราเริ่มที่จะทำงานโดยใช้บอดี้ตัวเองนะครับมันก็จะมีลูกค้ามีโจทย์และอย่างอัน2 อันเนี้ยมันก็จะเป็นต่อให้เราจะใส่ผ้าเดนิมเหมือนกันยีนเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าความ
สุดท้ายถ้าเกิดโจทย์ของงานหรือโจทย์ของลูกค้าคือเสื้อผ้าใช่ไหมครับเสื้อผ้าแต่ละชิ้นเหมือนเขาก็มีคาแรคเตอร์ของเขาเราในฐานะของโมเดลเราก็ต้องพยายามที่จะหาเส้นที่ถูกต้องหามูดที่ถูกต้องในการที่จะเพอร์ฟอร์มไอ้เสื้อผ้าตัวนี้ออกมาให้มันโอเคที่สุดมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เรามองวิชวลแล้วก็ทำตัวละครขึ้นมาจากวิชวลเนี่ยแล้วก็สิ่งที่ได้จากการที่เราจบกราฟิกอะครับมันทำให้พอผมเริ่มมองทุกอย่างเป็นภาพเราเห็นตัวละครเราตั้งแต่ตอน pre-production นะครับตั้งแต่ตอนอ่านบทเราก็จะเห็นแล้วว่าเขาเป็นคนยังไงเดินท่าไหนน้ำเสียงแบบไหนและบางทีผมใช้การสเก็ตจับหยาบขึ้นมาเพื่อที่จะลองดูว่าเขามีหน้าตาประมาณไหนพี่ไม่ร้อนผมร้อนจังเลย ผมร้อนมาก ร้อนผมร้อนเหมือนกัน จะไม่ เหงื่อแตกหมดทุกคนครับไม่เป็นไร เนี่ยครับแล้วบางครั้งผมก็จะคือจริงอาจจะไม่ลงลึกเรื่องการแสดงมากในวันนี้นะอย่างเช่นเพราะว่าโอเคลงก็ได้โอเคครับผมอันนี้เป็นรูปที่วาดในสคริปต์ครับสคริปต์มันจะเป็นคล้ายๆกับคัมภีร์เป็นไบเบิลของโปรเจกต์เลยอย่างเช่นอันนี้เป็นเรื่องเป็นตัวละครหนึ่งจากเรื่อง The Up Rank นะเป็นหนังเมื่อปี 2022 ซึ่งก็บางครั้งผมก็จะวาดตัวละครไว้ในบทนะครับก่อนที่จะเริ่มการถ่ายทำซึ่งผมก็จะชอบเอากลับมาเทียบกันว่า pre-production กับ post-production เนี่ยมันเหมือนที่เราคิดไว้ไหมซึ่งมันก็ไม่ค่อยเหมือนนะมันก็ถูกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตอนแรกผมก็มองไอ้คนนี้ชื่อโฮมครับเขาเป็นนักธุรกิจที่อายุประมาณคล้ายๆกับว่าพยายามที่จะเป็น entrepreneur มักใหญ่ไฟสูงอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็มองว่าเขาแบบมีความเซอร์ประมาณหนึ่งมีความไม่อาบน้ำมีความอะไรเงี้ยแต่พอไปมาก็ด้วยโปรดักชันด้วยอะไรก็ตามต่างๆมันทำให้มันจบเป็นค่อนข้างเป็นเนี้ยบค่อนข้างไปทางเนี้ยบไปทางใส่แว่นผมเรียบๆนี้มากกว่าแต่ว่าจุดเชื่อมก็คือยังใส่สูทเหมือนกันอยู่อะไรเงี้ย แล้วพอเพื่อนนักแสดงเห็นเอมสเก็ตว่าฉันจะแสดงเป็นไอคนนี้ต้องมีวิชวลแบบนี้เพื่อนนักแสดงเห็นไหม ไม่เห็นครับอันนี้คือมันเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่เราทำคนเดียวแล้วก็จริงๆ กับทราบไหม ไม่ทราบครับบางทีเขาจะทราบหลังจบโปรเจกต์เวลาผมไปคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าเป็นการเพลฟส่วนตัวครับผมว่านักแสดงแต่ละคนก็มีวิธีในการแท็บอินอิโมชันแนลหรือแท็บอินคาแรคเตอร์แตกต่างกันบางทีก็หวงแหนบางทีก็แชร์ลิงก์ได้แต่ว่าทุกคนมีวิธีในการเข้าตัวละครแตกต่างกันมากๆครับผมแล้วไอการที่เรามองทุกอย่างเป็นวิชวลเบสมันก็เป็นสิ่งที่ผมชอบทำและถนัดมั้งครับเหมือนจะเห็นเขาก่อนจะเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรื่องนี้ก็จะเหมือนหน่อยตรงที่แบบเขาว่าเขาเป็นทหารก็จะมีความแบบชุดผมอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากเลยมันก็จะสเก็ตไว้ก่อนที่จะทำหรือว่าเรื่องสีก็มีผลครับบางทีเหมือนนักแสดงแต่ละคนมีวิธีการในการแท็บอินอิโมชันแตกต่างกันทั้งรูปรสกลิ่นเสียงอย่างเรื่องเนี้ยครับผมเล่นเป็นนักโทษที่ติดคุกแทนแฟนติดคุกคดียาเสพติดแทนแฟนอะไรเงี้ยครับแล้วเขางานอดิเรกของเขาคือการทาเล็บเราก็ไปลองไวเล็บทาเล็บดูอะไรเงี้ยเราก็เลือกสีที่เรารู้สึกว่าเรามองเห็นเรานึกถึงเขาผมก็เลือกสีเป็นคล้ายๆกับท้องฟ้าตอนพระอาทิตย์ตกเพื่อเป็นสีในการแท็บอินอิโมชันแนลเข้าสู่ตัวละครพฤติกรรมที่ทาเล็บของตัวละครตัวนี้มันมาจากผู้กำกับวางหรือว่าคือเขาข้อดีของผู้กำกับคนนี้เขาชื่อพุทธิพงศ์ผู้กำกับพี่พุทธผู้กำกับโฟคิงเขาจะให้นักแสดงแต่ละคนดีไซน์แบ็คกราวด์ของตัวเองออกมาให้หมดเลยคือคุณดีไซน์เองใช่แต่ว่าตอนนั้นผมประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยเรื่องหมอนรองกระดูกครับจริงๆผมอยากให้เขาเต้นมากกว่าแต่พอเราไม่สามารถใช้บอดี้ได้ขนาดนั้นเราไม่สามารถใช้จุดเส้นระนาบได้ขนาดนั้นเราเลยไปเรื่องสีแทนเราเลยไปเรื่องการทาเล็บแทนใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กแทนมันก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งแต่ว่าก็โชคดีที่ผ่านมาได้คนคิดละเอียดมากเนี่ยโอ้ยขอบคุณครับเนี่ยครับพอมันเป็นเรื่องจุดเส้นระนาบหรือว่าสีอะไรหรือว่าเรามองเป็นวิชวลนะครับแต่พอมาเรียนมันก็ไม่ดูต่างกันนะเพราะว่ามันก็เป็นผมเล่นนะแต่ว่ามันก็เรื่องวิธีการในการที่เราเห็นเขาก่อนอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นสิ่งที่มันแตกต่างกันมากๆแต่ละคนก็มีชีวิตของตัวเองคือสิ่งหนึ่งที่คนชอบลืมไปนะครับผมว่าคือบางคนเขาลืมว่าตัวละครมันเป็นสิ่งมีชีวิตเขาแค่ยืมร่างกายเราเป็นภาชนะในการใช้ชีวิตในโลกเฉยๆแล้วเขาจะมีชีวิตอยู่ได้แค่ครั้งเดียวในจักรวาลนี้คือตอนที่เรารับบทเป็นตัวเขามีโอกาสแค่ครั้งเดียวเราเลยรู้สึกว่าถ้าเรามองเขาเป็นไคลเอนต์เราก็คือเป็นคนออกแบบเขาเช่นเดียวกันมันก็เป็นโจทย์ที่แตกต่างกันซึ่งทุกครั้งในการทำงานนะครับในฐานะนักแสดงคือเราแทบจะไม่สามารถใช้สิ่งเดิมในการทำงานกลับมาทำโปรเจกต์ใหม่ได้เลยเพราะว่าโจทย์มันก็เป็นโจทย์ใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยมันก็ต้องเริ่มจากการทำทุกอย่างใหม่หมด
บางทีผมก็ต้องลดน้ำหนัก10 โลใน2 เดือนบางทีผมก็ต้องไปลองทำสิ่งอื่นไม่เคยทำอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการย่นระยะห่างระหว่างเรากับโจทย์ให้ใกล้ที่สุดเพื่อที่จะทำให้งานมันออกมาดีอะ ส่วนนี้เป็นภาพถ่ายณช่วงเวลานั้นที่สอบส้มครับตอนที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ ผมยังจำช่วงเวลาที่คุยงานถึงดึกถึงดื่นถึง4-5 ทุ่มได้แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆเท่าที่จำได้เพื่อนๆส่วนมากจะรู้สึกว่าตกนรกแต่ผมรู้สึกว่าโคตรสะใจเลยผมรู้สึกว่านี่คือกระบวนการที่รักและหวงแหนมากที่สุดในการเรียนสจรด้วยซ้ำการได้ใช้เวลาที่สอบส้มไม่ว่าจะเป็นกับครูวิทยาเองหรือครูแดงเองหรือครูพี่แป้งพี่โบเองผมรู้สึกเอนจอยทุกโมเมนต์ขนาดเลยที่เราไม่ต้องมานั่งขยับทีละ2 มิลหน้าคอม เมื่อกี้ค้างอยู่ตอนต้นที่บอกถูกอาจารย์ด่าที่เองคิดว่าเขาด่า คือเขาพูดว่าอะไรเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย ตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์เลยครับอาจารย์วิทยาเป็นคนสัมภาษณ์ผมเข้าตั้งแต่ตอนที่ผมยังเป็นนักเรียนอยู่เขาก็เปิดพอร์ตผมดูไปเรื่อยแล้วเขาบอกว่าดอยิ่งคุณมันแบนเกินไป แล้วเขาแบนแบบทุบอะฮะดอยิ่งคุณมันแบนเกินไปแล้วทุบลงไปให้มันแบนกว่าเดิมอีกเชี่ยกูจะได้เข้าไหมเนี่ยนั่นแหละฮะแล้วก็แต่ว่าพอไปมาครับพอมันเป็นคือผมเป็นคนที่รู้สึกว่าผมคราฟแมนชิพทุเรศมากแต่ผมชอบที่จะคิดจนมันจบพอการเรียนมันดำเนินไปถึงขั้นที่มันเป็นการดีไซน์ที่เป็นการนั่งคุยนั่งอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมเอนจอยมากๆแล้วก็เริ่มได้เอครับกับอาจารย์วิทยามากขึ้นก็เริ่มได้เอมากขึ้น พอเรียนมาก็เริ่มรู้ว่าอ๋อไอรีซอลว่าเรื่องหนึ่งแต่อาจารย์พยายามที่จะทำให้เราเข้าใจอ่ะให้เราแบบอัพเลเวลขึ้นมาจนแบบอ่ะกับการที่เราได้ทดลองในโปรเซสเป็นการทำงานอย่างที่เมื่อกี้พี่โรดมาโชว์ที่เขาต้องเอามาคอลลาจมาแปะพี่ทำแบบทำจนแบบแม่งอย่างเบื่อแต่ถึงจุดหนึ่งแล้วก็อาจารย์บอกโอเคพอละตอนนั้นหรอกเรายังไม่รู้หรอกว่าเราเข้าใจเลยหรือเปล่าแต่เมื่อผ่านเวลาไปสักพักหนึ่งพอไปทำงานในอาชีพเช่นอาจารย์จะพูดคำหนึ่งบ่อยว่าเฮ้ยคุณต้องเข้าใจเรื่อง approach นะเราก็จะยังไม่เข้าใจใช่ไหมเล่าให้ฟังด้วยแต่พอทำงานโฆษณาประมาณ 3-4 ปีเข้าใจละมันจะเป็นแบบนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นการอัพสกิลหรือเปล่าแต่ผมจำได้ว่ามันเอนจอยแล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนเราทำสิ่งนี้ไปได้เรื่อยๆเลยมันเหมือนเราสามารถคุยสิ่งนี้ไปได้คือถ้าสอบส้มเปิด24 ชั่วโมงจะไปอยู่ท้องต้องก็จะเป็นอย่างนั้นก็นั่นแหละรู้สึกว่ามันก็แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์บอกไว้แล้วผมจำได้ขึ้นใจประมาณหนึ่งก็คือตอนที่เขาสอน art history คือเขาบอกว่าไอการที่เรามีความสนใจบางอย่างมันหรือว่าการที่อาจารย์สอนสิ่งเนี้ยที่มันค่อนข้างไกลตัวนักศึกษาที่เราอยู่ประเทศกรุงเทพณปีนั้นมากๆมันเหมือนการที่เรามีกิ่งก้านของความสนใจบางๆจางๆอยู่แล้วมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากแต่ว่าเวลาที่เราโตขึ้นไปในอนาคตเนี่ยอะไรก็ตามที่มันไหลฟีดเรามามันจะไปแตะไอ้กิ่งก้านเหล่านี้แล้วมันจะอยู่กับเราเหมือนกับว่าเรามีโครงที่มันแข็งแรงนะฮะแล้วอะไรก็ตามที่มันคล้ายคลึงกันเข้ามาที่มันจะเข้ามาในอนาคตอ่ะมันจะเข้ามาทัชใจเราง่ายขึ้นแล้วเราจำสิ่งนั้นไปได้ง่ายขึ้นผมรู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่หวงแหนแล้วก็ดีใจที่ได้มันมาจากช่วงเวลานั้นก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับถือว่าน้องเขาแรปอัพไปแล้วเนาะก็ผมคิดว่าคนที่เป็นนักแสดงอ่ะคือมีรากในความคิดที่ไปสู่อาชีพเขาแล้วทำได้แบบผลดีเลิศจากคิดเป็นวิชวลเห็นมันเป็นกราฟิกแล้วก็นำมุมมองเชิงวิชวลไปใช้ก็ถือว่าเป็นข้อคิดเป็นวิธีที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณน้องเอมวิพัฒน์มากครับครับผมโอเคมาแล้วเดี๋ยวผมให้พี่สุรชัยนะครับสวัสดีครับพี่ลี่บอกให้ผมพูดคนสุดท้ายว่าจะนานแต่จริงๆผมน่าจะสัก10 นาทีพี่น่าจะสัก10 นาทีนานเลยนะพี่ก็ลืมขอบคุณพี่ลี่ที่ให้เกียรติผมมาพูดวันนี้นะครับ
ผมจริงๆผมเคยเจออาจารย์วิทยาแค่ครั้งเดียวเนาะตอนที่เมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วที่อาจารย์วิทยาชวนผมไปบรรยายที่ลาดกระบังเนาะแล้วก็หลังจากบรรยายกันไปได้สัก4-5 ชั่วโมงหลังจากเลิกผมก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับอาจารย์วิทยาความรู้สึกครั้งแรกผมตอนผมคุยกันได้สักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ไม่มีเปลือกว่ะในความหมายผมก็คือว่าเวลาพูดเรื่องอะไรเรายิงตรงไปที่แก่นเนาะแล้วปกติมนุษย์ทุกคนมีผมก็มีเปลือกเนาะเวลาเราใช้เปลือกข่มคนอื่นไม่ว่าเราจะเป็นอาจารย์เราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะเราจะมีเปลือกบางอย่างเวลาเรามาพูดเรื่องอะไรเนี้ยเราจะข่มไปโดยอัตโนมัตินะแต่ผมรู้สึกว่าอาจารย์วิทยาไม่มีเนาะแล้วก็ผมก็รู้สึกประทับใจแล้วผมก็พยายามแล้วตอนที่พี่ลี่ส่งงานมาให้ผมดูผมยิ่งคอนเฟิร์มความรู้สึกผมเองว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมคิดและสิ่งที่ผมรู้สึกตรงกันเนาะแล้วพอวันนี้พี่ลี่มาชวนบอกว่าให้มาพูดเรื่องวิธีสุรชัยภายใต้กรอบของวิธีวิทยาผมก็คิดต่อว่าผมจะพูดอะไรกับพี่วิทยาเนาะนั่นก็หมายความว่าวันนี้ถ้าผมพูดกับวิธีของสุรชัยแล้วอธิบายกับพี่วิทยาเนี่ยผมจะพูดแบบไหนเนาะผมว่าวันนี้มันก็อาจจะสั้นๆเนาะเพราะว่าเราจะไม่พูดเปลือก เราจะพูดแต่แก่นนะครับคือผมเชื่อว่ากรอบที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตผมเชื่อว่าผมไม่ได้เชื่อทฤษฎีวิวัฒนาการของชาร์ลส์ดาร์วินที่บอกว่าคนอยู่รอดจะเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้นะครับแล้วก็จักรวาลเป็นเรื่องของความบังเอิญเนาะผมเชื่อว่าจักรวาลนี้ถูกออกแบบมาอย่างดีแบบโคตรดีนะมันอยู่แค่ว่ามนุษย์มีหน้าที่ถอดรหัสที่ธรรมชาติออกแบบไว้เนาะแล้วก็เราควรจะมีชีวิตภายใต้กรอบแบบนี้อันนี้มุมผมนะเมื่อผมโตขึ้นผมก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยโจทย์นี้ยากไปว่ะการที่จะไปเราเรียนเราไม่ได้เรียนหนังสือเก่งแต่เราจะเข้าใจธรรมชาติได้ยังไงเราจะเอาองค์ความรู้วิธีไหนไปเข้าใจธรรมชาติแล้วตีความหรือถอดรหัสได้เหมือนนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์หรือศิลปินเก่งๆเนาะผมก็เลยเปลี่ยนมาว่าโอเคงั้นตลอดชีวิตผมเนี่ยผมจะตีความและถอดรหัสสิ่งที่ผมพอทำได้เนาะอย่างเช่นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเราก็ตีความมันถอดรหัสมันแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาใช้กับชีวิตตัวเองเนาะผมว่าวิธีการเหล่านี้อย่างเช่นสมมติผมบอกว่าจริงๆชีวิตมันก็คือการเดินทางจาก A ไป B เนาะว่าเราเกิดจาก A แล้วเราเดินทางไป B ในระหว่างทาง A ไป B มันจะมีรหัสเกิดขึ้นในชีวิตเราผมเชื่อว่าทุกคนมีไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เป็นสัญลักษณ์เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราถ้าเราไม่สนใจมันก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งแต่ถ้าเราสนใจมันให้ความหมายอะไรกับเรามันจะผลักดันเราไปในทิศทางไหนในชีวิตผมสนใจเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมก็จะเลยสนใจว่าเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตมันจะส่งผลอะไรกับผมในอนาคตเพราะฉะนั้นผมก็จะคอนเซนเทรตมันแล้วผมก็จะใช้วิธีนี้ในการทำงานนะทุกครั้งเวลามันมีปัญหาหรือมันมีอะไรก็แล้วแต่ที่ผมจะตั้งคำถามเพื่อที่จะแกะมันเพื่อที่จะถอดรหัสมันนะครับผมอาจจะเอาง่ายๆก็คือคำถามหนึ่งที่ผมเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักตอนอายุ25ผมไปเรียนญี่ปุ่นตอนนั้นผมไปเรียน Visual Communication Design แล้วผมอยากจะเป็นอาร์ตไดเรคเตอร์ความฝันผมอยากจะเป็นอาร์ตไดเรคเตอร์แล้วผมก็ไปดูงาน Print Ad นะครับแล้วผมก็ไปเจอว่าทำไม Print Ad ที่ได้รางวัลถึงไม่ค่อยมี copy นะถ้าย้อนกลับไปสัก30 ปีที่แล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะแบบนั้นยุคอาร์ตไดเรืองร้องผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีความลับอยู่ในนั้นเราลองถอดรหัสมันดูซิผมใช้เวลาประมาณสักตอนนั้นผมอายุ25นะครับผมก็เริ่มสตัดดี้มันแล้วผมมาเจอตกผลึกเมื่อประมาณสัก30กว่าว่าเฮ้ยใช้วิธีนี้สิในการสตัดดี้มันแล้วจากนั้นช่วงประมาณสักอายุ45 ผมก็ประสบความสำเร็จที่ได้กางปีคานโดยที่เป็นปริ้นแอดที่ไม่มีก๊อปปี้จากการที่ผมใช้วิธีแบบนี้ก็คือในชีวิตผมเนี่ยผมมีแค่2ทฤษฎีหลักๆเองครับคือถ้าผมสนใจเรื่องอะไรผมจะแกะรอยมันใช้ reverse engineering ก็คือถามด้วยคำถามหนึ่งสมมติว่าผมบอกว่า print ad ทำไมมันถึงไม่มี copy วะผมก็เริ่มไป study print ad
ถอดมันออกทีละอย่างทีละอย่าง แล้วถามตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถอดออกมาแบบนี้แล้วมันยังเหลือไอเดียอยู่ไหมขยายมันอยู่ตรงนี้ย่อมันเล็กตรงลงไปมันจะยังไอเดียมันจะยังอยู่ไหมคือในปริ้นอันหนึ่งอันถูกเราชำแหละหมดเนาะถอดทุกอย่างออกมาทีละอันแล้วก็ใส่กลับเข้าไป ย่อมันบ้างขยายมันบ้างเอาปิดมันตรงบ้างขยับมันบ้างเพื่อที่เราจะรู้ว่าไอเดียมันยังอยู่ไหมเนาะผมเป็นคนคือผมคล้ายๆพี่วิทยาคือพี่วิทยาทำงานศิลปะแต่ไม่เรียกตัวเองศิลปินเนาะผมก็ไม่ได้เรียกตัวเองเป็นศิลปินผมเรียกว่าตัวเองเป็นคนรับจ้างทำของด้วยซ้ำไปนะผมว่าผมมีโจทย์จากครีเอทีฟมาแล้วผมก็ตีโจทย์แล้วก็ใช้ความรู้ที่ตัวเองมีทางด้านศิลปะทำงานมันออกมาเนาะส่วนวิธีก็คือในช่วง30 ปีในการทำงานผมเนี่ยเริ่มจากคำถามนี้เลยทำไมปิ้นเนี่ยที่ไม่มีที่ได้รางวัลถึงไม่มีคอปปี้ผมจะวนอยู่แบบนี้แหละผมอาจจะเปลี่ยนทูบ้างผมอาจจะไปเป็นรีทัชเชอร์มาทำ CGI เพราะว่านี่มันเป็นแค่ทูเนาะแต่เมนหลักก็คือองค์ความรู้ที่เราพยายามค้นหาผมว่าทุกคนมีเรื่องแบบนี้มีคำถามในตัวเองมีคำถามบางครั้งก็คิดแค่ว่าถามขึ้นมาเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าจะหาคำตอบในชีวิตได้หรือเปล่าแต่ผมจะพยายามหาคำตอบแบบนี้ในชีวิตนะครับด้วยการย้อนรอยมันแกะมันทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นะครับแล้ววิธีของผมก็คือผมจะเดินย้อนกลับมาเมื่อผมแกะได้เนี่ยผมจะย้อนมาด้วยความแนวคิดอีกอันหนึ่งคือความสุขระดับตารางนิ้วเนาะทุกคนจะเห็นว่างานของIllusionบอกโอ้โหเฮี้ยงานแม่งเงียบชิบหายเลยหรือใครเคยเห็นงานผมจะรู้สึกว่างานผมเงียบมากเนาะเงียบในความหมายนี้มันไม่ได้บอกว่ามันเงียบเราไม่ได้โชว์ความเงียบแต่เราโชว์ความสุขเนาะที่เรามีอยู่ในงานผมว่าไอ้นี่คือสาระสำคัญของมันนะผมเริ่มใช้ความสุขระดับตารางนิ้วเนี่ยตอนประมาณอายุตอนทำIllusionใหม่ๆเนาะก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะสร้างคาแรคเตอร์บางอย่างให้งานของเราอิมแพคได้ยังไงเนาะเราก็ใช้วิธีอย่างนี้นะใส่ความสุขไปทีละนิ้วทีละตารางนิ้วแล้วทำให้งานเต็ม100%เนี่ยมันเต็มไปด้วยความสุขถึงแม้งานIllusionจะไม่ได้ทำด้วยผมคนเดียวแต่ซิสเต็มมันถูกดีไซน์มาเป็นแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นพอผมเริ่มทำงานแล้วผมก็เริ่มคิดต่อนะช่วง5 ปีหลังเนี่ยผมขยายเอาแนวคิดความสุขระดับตารางนิ้วมาใช้กับชีวิตตัวเองนะผมมองว่าทำไมเราจะปล่อยให้มันอยู่แค่ในงานวะทำไมเราไม่เอาความสุขระดับตารางนิ้วเนี่ยมาใช้กับในชีวิตเราใน5 ปีหลังนี้ผมก็เลยโฟกัสทุกตารางนิ้วในชีวิตผมด้วยความสุขอันไหนที่ผมไม่อยากทำผมไม่ทำอันไหนผมไม่ชอบผมไม่เอาผมตัดทิ้งแม่งทุกอย่างเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ชีวิตผมที่เหลือผมรู้สึกว่าผมมาท้ายๆของช่วงชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องดีไซน์ละมันต้องทำยังไงก็แล้วแต่ที่ทำให้เราสามารถบรรจุความสุขของเราลงไปในทุกตารางนิ้วของชีวิตได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมว่าในช่วงที่ผ่านมาเนาะผมก็เจอรหัสบางอย่างในชีวิตสุดท้ายผมคิดว่าตอนนี้ผมเจออีกรหัสหนึ่งซึ่งใหญ่มากนะรหัสนั้นก็คือเมื่อสัก2 ปีก่อนผมเริ่มGen AI แล้วผมก็มีคำถามผมก็จะถามพี่เรื่องนี้ผมก็มีคำถามในหัวแล้วมันก็ไม่มีใครตอบได้ หลังจาก ChatGPT ออกมาแล้วภายใน3 เดือนนี่ผมก็ค้นพบคำตอบเนาะคำถามของผมตอนนั้นก็คือว่าเวลาเรา Gen AI ทำไมพร้อมเดียวได้4 รูปทำไมมันไม่ได้รูปเดียวสุดท้ายผมก็ไปค้นพบว่ามันมีอีก5 ตัวแปรที่เป็นแบ็กล็อกอยู่ในซอฟต์แวร์อื่นๆที่เขาไม่บอกให้เรารู้มันมีตัวควบคุมที่มันสามารถคือตอนนี้เวลาพวกเราเจนภาพอ่ะมันจะเหมือนฝันเลยครับก็คือเจนได้แต่จากเจนให้เหมือนเดิม 100% ทำไม่ได้ก็เหมือนกับที่เราไม่สามารถที่จะกลับไปฝันเดิมจุดเริ่มต้นเดิมแล้วก็ฝันเรื่องเดิมใหม่เวลาเรามีความสุขมากๆเราฝันอยากฝันแบบเดิมทำได้ไหมไม่ได้แต่จริงๆใน AI เราสามารถกลับไปในที่เดิมได้แล้วก็เดินตามทางใหม่แล้วสามารถที่จะเลี้ยวกลับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้อย่างที่เราต้องการไม่ว่าฝันนั้นจะเป็นแบบไหนเนาะผมว่าจริงๆอ่ะวิธีการคิดแบบนี้มันเริ่มจากคำถามเหมือนกับอย่างที่ผมเคยถามว่าเมื่อ30 ปีที่แล้วผมถามหลายแล้วผมก็คิดว่าในชีวิตที่เหลือมันน่าจะเริ่มด้วยคำถามแบบนี้แหละสิ่งที่อาจารย์วิทยาพูดเสมอก็คือเรื่องวิธีการมองโลกแล้วก็การโต้ตอบกับโลกเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือคีย์อันหนึ่งที่อยากจะฝากให้น้องๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำมันต้องเริ่มจากวิธีคิดที่ถูกเมื่อไหร่ที่เราคิดไม่ถูกหรือวิธีคิดที่มันไม่พอดีโอกาสที่เราจะเจอทางของตัวเองก็ยาก
แล้วในฐานะคนที่ทำงานดีไซน์อุตสาหกรรมอย่างเงี้ยนี่ในฐานะที่พี่สุชัยทำงานที่มี success มาแล้ว milestone อย่างเนี้ยเราจะโต้ตอบในฐานะมนุษย์เราจะโต้ตอบกับปัญญาประดิษฐ์ยังไงให้มันเจอสมดุล หรืออย่างผมถ้าเกิดผมทำงานเนี่ยผมว่าผมจะต้องไป reverse engineer ยังไง ในฐานะคนทั่วๆไปที่ทำงานลักษณะนี้ คือจริงๆผมว่ามันคือตอนที่ผมเจนครั้งแรกอ่ะผมก็ถามตัวเองนะว่าที่เราจะปล่อยให้โลกเป็นแบบนี้จริงๆไหมเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือที่แม่งล้มระนาดหมดเลยนะทุกอาชีพที่เกี่ยวกับสายทางโปรดักชันไม่ว่าจะครีเอทีฟหรืออะไรหรือแม้กระทั่ง มาร์เก็ตติ้งด้วยครับหมดนะ หมดผมว่าหายไปหมด ผมก็ถามพยายามหาคำตอบว่ามันมีคนตอบไหมสุดท้ายเราก็ได้คำตอบนะครับว่าโลกมันจะไปทางนี้จริงๆเนาะมันไม่มีใครสนใจเลยว่าอาชีพดีไซเนอร์กราฟิกดีไซเนอร์ศิลปินช่างภาพ นักแสดงมันจะหายไปทั้งหมดเนาะแล้วมันก็เกิดขึ้นแบบนี้จริงๆเนาะแต่สิ่งที่อยากจะฝากบอกไว้ก็คือว่าจริงๆแล้วใน AI ที่เราเห็นกันทุกวันนี้มันเป็นแค่ผิวเท่านั้นเองเนาะ AI มันคือภาษาใหม่มันคือทฤษฎีมันคือซิสเต็มใหม่มันคือภาษาใหม่ที่ต้องเริ่มเรียนไวยากรณ์นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้บอกก็คือว่าทุกวันนี้เวลาเราพูดถึง generative AI เราพูดถึงพร้อมเราเชื่อว่าเราพร้อมอะไรก็ได้พร้อมดีๆจะได้ลูกเรายังไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคนทั่วไปตอนนี้เนี่ยเวลาพร้อมเนี่ยเราคิดว่าพร้อมเนี่ยคือ 100% ของการสร้างภาพ จริงไม่ใช่ การสร้างภาพคือ AI จะปล่อยพื้นที่ขาวๆมาแล้วก็ใส่พร้อมเข้าไปมันก็จะเกิดเป็นรูปเนาะซึ่งไม่ใช่นะจริงๆมันเกิดเวลา generative AI เนี่ยเอาภาษา basic physics เทคนิคหน่อยแล้วกันมันจะต้องมี noise เกิดขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคุณสมบัติบางอย่างติดตัวมาแล้วแต่เราอิกนอมันเราไม่สนใจมันเราเชื่อว่าจะพร้อม 100% จะทับมันไปมันเหมือนระบบการศึกษาเลยส่งมันเข้าไปเรียนเลยไม่ต้องไปสนใจว่ามันมีอะไรติดตัวมาไอ้เหี้ยสอนวิชานี่จบมามันเป็นแบบนั้นได้เลย มันไม่ใช่ ไม่ใช่ มันพูฟแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ วันนี้ก็เหมือนกันทุกคนจะบอกว่าพร้อมคือ 100%แต่จริงไม่ใช่มันมีตัวแปรอื่นถ้าคุณไปเข้าใจซีดคุณจะเข้าใจว่าไอ้จุดเริ่มต้นของน้อยที่มันทำให้เกิดภาพอ่ะมันมีลักษณะอะไรยังไงแล้วมันมีช่วงเวลาแบบน้อยแต่ละค่าก็มีคาแรคเตอร์แตกต่างกันสามารถคล้ายต้นไม้เลยมันใช้คำว่าซีดนี่คือมันสามารถเป็นดอกไม้ที่บานในช่วงเวลาที่แตกต่างกันได้เหมือนพันไม้ได้เลยคือ AI อย่างที่บอกคือเราเห็นมันในภาพที่ฉาบฉวยมากมันก็เลยทำให้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมภาพมันดูหลอกๆแบบนี้ว่าทำไมมันกลับเจนแล้วก็กลับไปแก้ไม่ได้ก็มึงไม่รู้ไงมันไม่สตั๊ดดี้มันไม่เข้าใจธรรมชาติมันไงเนาะเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายสุดคือในสายออกแบบถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราต้องไปเรียนอ่ะผมว่าต้องกลับเข้าไปสตั๊ดดี้ถาม ChatGPT มันวันต่อวันก็ได้คู่มือมันอาจจะยังไม่มีนะครับครับนั่นแหละผมก็ใช้วิธีแบบนี้แหละครับครับผมก็วัน ก็ นี้ น่าจะมีแหละแค่นี้แหละ ครบถ้วนครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้พี่สุรชัย ขอบคุณครับ